วัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ช่อง Rain Channel จะนำเสนอวิธีการพับเสื้อแต่ว่าเราใส่เทคนิคในการพับเสื้อนะคะเราไม่ได้พับธรรมดานะคะแต่เราใส่เทคนิคในการพับลงไปนะคะก็จะสามารถให้เราได้พับเสื้ออย่างรวดเร็วได้นะคะเดี๋ยวไปชมวิธีการพับเสื้อกันเลยนะคะ